การปักลูกปัดและเลื่อมลงผ้าเป็นงานฝีมือที่ละเอียดและใช้ความสามารถ Embroidering beads and sequins is a delicate and skillful handiwork. ทุกคนสามารถเรียนรู้พื้นฐานง่ายและพัฒนาไปสู่ลวดลายที่ซับซ้อนได้เพียงแค่คุณมีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ Anyone can learn simple basics and develop into complex patterns. All you need is imagination and creativity. ผลงานที่ได้จะทำให้คุณภูมิใจและเพิ่มความสวยงามและคุณค่า The results will make you proud and add beauty and value. คุณจะเห็นได้ว่าแค่ผ้าราคาถูกทำให้กลายเป็นสิ่งที่หาได้ยากอย่างไม่น่าเชื่อ You can see that just the cheap cloth makes it hard to find. Incredible.